ดินไปเดินมาเหมือนจะมาโผล่เทศกาลงานเบียร์ทั้งนั้น เฮ้ยดีอยากกินไส้กรอก ชัวร์ เลิศในที่สุดเดี๋ยวก็ได้กิน Sunny holiday, the Pelican Skip. ไปดูข้างนอกก็มีขายนะข้างในก็มี